ชีวิตผู้ค่าให้นำมาแต่สิ่งดีก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลาตั้งนะโมขึ้นมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาย่อคาถาหลวงปู่ขึ้นภาวนาพลิกชะตาให้โลกทีราหูโสริยังจันทังปะโมดจะโสเปิดโลกเปิดตาราหูผู้ปิดอยู่ให้เห็นแจ้ง